ในยุคที่โลกยังไม่มีสวนสนุกหรือสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมากมายอย่างทุกวันนี้เขาวงกตดูจะเป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมกันมาตั้งแต่ยุคกลางของยุโรปมักสร้างอยู่ในส่วนของปราสาทราชวังหรือในโบสถ์เพื่อประโยชน์ทางศาสนาโดยมีทั้งแบบที่เดินไปทางเดียวเพื่อมุ่งสู่จุดหมายปลายทางที่มีสิ่งสำคัญรออยู่ซึ่งเรียกกันว่าแลบบิรินและแบบเมสที่มีทางเลือกให้ไขปริศนาลับสมองโดยหากเลือกเดินผิดทางก็อาจทำให้ต้องหลงเดินวนไม่มีที่สิ้นสุดและในบางครั้งเขาวงกตก็คล้ายกับค่ายกลไว้ป้องกันข้าศึกในขณะที่เขาวงกตก็เกิดขึ้นเองโดยไม่ได้ตั้งใจคลิปนี้อับดุลไททูบจะชวนไปหลงในเขาวงกตจากประเทศต่างๆทั้งแบบโบราณและสร้างขึ้นในยุคใหม่รับรองว่าสนุกสนานอลังการและได้ความรู้ในเชิงประวัติศาสตร์ไปพร้อมกันครับเขาวงกตชาร์กเถอะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง40ฟุตหรือ 12.19 เมตรอยู่บนพื้นของโบสถ์สไตล์โกธิกชื่อเดียวกันชาร์กเถอะคาเทดรัลสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1360 เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลอีสเตอร์ที่พระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนชีพใช้สำหรับการทำวัดเย็นหรือพิธีสวดนมัสการในตอนพบค่ำพระที่เป็นตัวแทนในการทำพิธีจะเดินไปยังใจกลางเขาวงกตที่เหมือนกับดอกไม้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการกำจัดซาตานซึ่งในยุคนั้นหมายถึงมินาทัวหรืออสูรกายที่มีหัวเป็นวัวปัจจุบันเขาวงกตนี้มักเต็มไปด้วยเก้าอี้สำหรับคริสตศาสนิกชนที่เข้ามาทำกิจกรรมและจะมีเพียงเดือนละ1 ครั้งเท่านั้นที่เคลียร์พื้นที่เผยให้เห็นเขาวงกตเต็มวงและผู้คนสามารถมาเดินเพื่อฝึกสมาธิเป็นสัญลักษณ์แห่งการก้าวย่างจากการมีชีวิตไปสู่ความตายมีธรรมเนียมการสร้างเขาวงกตในลักษณะคล้ายกันนี้ในพื้นที่โบสถ์หลายแห่งในฝรั่งเศสแต่ที่นี่นั้นถือว่าใหญ่ที่สุดเฟสอดีตเมืองหลวงและเมืองเก่าแก่ของโมร็อกโกที่มีสภาพเหมือนกับเขาวงกตย้อนยุคชาวมุสลิมมาตั้งรกรากตั้งแต่คริสตศตวรรษที่8และค่อยๆพัฒนาเรื่อยมาจนได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกในฐานะ Medina of Fez หรือศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์ศาสนาและการค้าพื้นที่เฉพาะส่วนที่เป็นเมืองเก่าราว94 ตารางกิโลเมตรอายุกว่า 1,200 ปีนี้ล้วนเป็นอาคารแบบย้อนยุคตรอกซอกซอยมีมากกว่า 9,000 ซอยจนขนานนามกันว่าเมืองหมื่นตรอกที่เหมือนกับพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตเต็มไปด้วยวิถีชีวิตและวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมอาทิโรงฟอกหนังโรงเรียนสอนศาสนาและโรงอาบน้ำสาธารณะถ้าไม่ใช่คนท้องถิ่นก็จะมีสิทธิ์หลงเอาได้ง่ายๆสำหรับนักท่องเที่ยวเรียกได้ว่าถ้าไม่หลงก็จะมาไม่ถึงเมืองเฟสที่นี่อาจเรียกได้ว่าเป็นยิ่งกว่าเขาวงกตเพราะเดรินกูยูที่คัปปาโดเชียประเทศตุรกีเป็นเมืองใต้ดินโบราณที่ลึกลงไปใต้ดินถึง8ชั้นราว200ฟุตหรือเกือบ61เมตรเชื่อมต่อกันระหว่างห้องต่างๆด้วยทางเดินแคบๆที่ซับซ้อนคาดว่าเริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่ราว700ถึง800ปีก่อนคริสตกาลหรือเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อนโดยชาวฟรีเจียนกลุ่มชนชาติโบราณที่เคยอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ในช่วงยุคเหล็กเป็นกลุ่มแรกที่เริ่มขุดอุโมงค์และถ้ำเพื่อใช้เป็นที่อาศัยก่อนที่ต่อมาชาวคริสเตียนยุคแรกจะเข้ามาขยายเมืองใต้ดินให้ใหญ่ขึ้นเพื่อใช้เป็นที่หลบภัยจากศัตรูเช่นชาวมุสลิมเมืองใต้ดินสามารถเป็นที่อาศัยของประชากรได้เกือบ 20,000 คนและใช้หินปิดทางเข้าออกซ่อนตัวอยู่ได้นานถึง4 เดือนส่วนใหญ่ใช้เป็นที่อาศัยแต่หากคนแปลกหน้าลักลอบเข้ามาเลี้ยวไปผิดทางก็อาจจะเจอกับทางตันหรือกับดักเรียกได้ว่าเป็นเขาวงกตโบราณยุคแรกๆของมนุษย์พระราชวังแฮมป์ตันคอร์ทริมแม่น้ำเทมส์ใกล้กับกรุงลอนดอนเป็นพระราชวังที่ได้ชื่อว่ามีพื้นที่สวนกว้างใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษโดยสวนเขาวงกตสร้างในรัชสมัยของพระเจ้าวิลเลียมที่3เมื่อกว่า300ปีก่อนโดยนักออกแบบสวนชื่อดังในยุคนั้นเป็นสวนพุ่มไม้ที่สร้างเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูแห่งแรกในพระราชวังที่ทั้งใหญ่ซับซ้อนและมีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้นท้าทายความสามารถของผู้มาเยือนก่อนหน้าที่จะสร้างสวนนี้ราชวงศ์อังกฤษก็มีพระราชนิยมในการสร้างเขาวงกตมาก่อนแต่เป็นแบบที่มีทางเดินทางเดียวไปยังจุดศูนย์กลางที่นี่จึงเป็นเขาวงกตแห่งแรกที่สร้างให้เกิดธรรมเนียมใหม่ที่จะเจอทางตันเมื่อเลี้ยวไปผิดทางและจะต้องใช้เวลาหลงอย่างน้อย20 นาทีจึงจะหาทางออกได้เป็นต้นแบบของการสร้างเขาวงกตในส่วนของพระราชวังต่างๆจวบจนถึงปัจจุบันพระราชวังแฮมป์ตันคอร์ท
เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมได้บาราอิมมัมบาราหรือมัสยิดอาซิฟในเมืองลักเนารัฐอุตตรประเทศอินเดียเป็นสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าประจำเมืองผสมผสานระหว่างรูปแบบของเอเชียใต้แบบดั้งเดิมเข้ากับสไตล์ของจักรวรรดิโมกุลสร้างขึ้นเมื่อปี 1784 ก่อนหน้าที่จะได้รับอิทธิพลจากยุโรปใช้งบประมาณมหาศาลไปเพื่อจ้างงานชาวบ้านที่เผชิญกับภัยแล้งให้มีงานทำและมีการตกแต่งภายในอย่างอลังการใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามจุดสำคัญคือบรูบุลายาทางเดินยาวผ่านลอดช่องประตูเป็นซุ้มโค้งที่มีทางเข้ามากกว่า 1,000 ช่องเพื่อขึ้นไปสู่ระเบียงดาดฟ้าด้านบนโดยก่อสร้างเป็นลักษณะของเขาวงกตที่วกวนทับซ้อนกันไปมาเพื่อล่อลวงข้าศึกที่อาจลักลอบเข้ามาให้หลงทางและสับสนกับเสียงสะท้อนที่ยากจะหาที่มาของต้นเสียงได้และยังมีประโยชน์ในด้านวิศวกรรมโดยช่องว่างของทางเดินนั้นช่วยรองรับน้ำหนักโครงสร้างอาคารขนาดใหญ่ที่ไม่มีเสาและคานเขาวงกตรีลาเดนพันนับเป็นจุดที่คุ้มค่าแห่งการไปเยือนเพราะไปที่เดียวก็เหมือนได้ไปเที่ยวถึง3ประเทศเนื่องจากตั้งอยู่ที่วอลส์เมืองชายแดนและยังเป็นจุดที่สูงที่สุดของเนเธอร์แลนด์ที่หากมองออกไปก็จะเห็นวิวของประเทศเบลเยียมและเยอรมนีได้อีกด้วยเป็นเขาวงกตเอาท์ดอร์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปในปัจจุบันประกอบด้วยพุ่มไม้ของต้นฮอร์นบีมไม้เนื้ออ่อนที่เป็นโพรงกรวงถึง 17,000 ต้นออกแบบโดยเอเดรียนฟิชเชอร์ศิลปินด้านภูมิสถาปัตย์ร่วมสมัยมือรางวัลชาวอังกฤษค่าเฉลี่ยของการไขปริศนาในเขาวงกตอันวกวนต้องใช้เวลานานถึง45นาทีจึงจะไปถึงจุดกึ่งกลางได้โดยรอบนั้นยังประกอบไปด้วยสวนสวยและกิจกรรมที่หลากหลายที่ทั้งครอบครัวสามารถมาใช้เวลาร่วมกันได้ทั้งวันเขาวงกตมาโซเน่ในเมืองฟอนตาเนลาโตประเทศอิตาลีเคยเป็นเขาวงกตที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อครั้งสร้างเสร็จในปี 2015 บนพื้นที่รวม8เฮกตาร์หรือ50ไร่ในรูปแบบของสวนศิลปะวัฒนธรรมที่มีทั้งหอศิลป์พิพิธภัณฑ์ร้านอาหารและสวนแห่งธรรมชาติเพื่อการพักผ่อนเข้าไว้ด้วยกันด้วยสถาปัตยกรรมร่วมสมัยที่ผ่านการออกแบบมาอย่างดีส่วนของสวนป่าที่เป็นเขาวงกตมีความยาวประมาณ3กิโลเมตรเกิดจากการปลูกต้นไผ่มากกว่า 300,000 ต้นทำเป็นทางเดินผสานด้วยต้นไม้อื่นๆอีก20ชนิดวางแผนออกแบบที่จะสร้างมาตั้งแต่ปี 1977 และใช้เวลาเกือบ40ปีจึงแล้วเสร็จโดยมีฟรานโก มาริอาริชีบรรณาธิการนิตยสารด้านศิลปะและนักสะสมผลงานศิลปะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังได้รับแรงบันดาลใจจากฮอร์เฮ ลูอิส เบอร์เฮดนักเขียนชื่อดังแนวสัจจนิยมมหัศจรรย์หรือ Magical Realism ชาวอาร์เจนตินาที่ผสานแนวคิดทางอภิปรัชญาเข้ากับเรื่องเหนือจินตนาการไม่มีที่สิ้นสุดเปรียบเทียบได้กับการเดินทางไปในเขาวงกตที่แฝงไว้ด้วยสัญลักษณ์และปรัชญาการใช้ชีวิตของมนุษย์ที่ประเทศอาร์เจนตินาเองก็มีการสร้างเขาวงกตบอเฮดในเขตประวัติศาสตร์ฟิงกาโลสอาลาโมสเมืองซานราฟาเอลเมนโดทาเพื่ออุทิศให้กับฮอร์เฮ ลูอิส บอเฮดนักเขียนคนสำคัญที่มีชีวิตอยู่ในช่วงค.ศ. 1899 ถึง 1986 ผู้ริเริ่มวรรณกรรมตามแนวทางโพสต์โมเดิร์นหรือยุคหลังสมัยใหม่ที่ว่าด้วยความจริงไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียวแต่มีความหลากหลายของบริบทเข้ามาเป็นส่วนประกอบแนวคิดโพสต์โมเดิร์นได้สร้างแรงสั่นสะเทือนทางวรรณกรรมและมีอิทธิพลอย่างมากกับแวดวงวิชาการยุคใหม่เขาวงกตของบอร์เฮสที่ประเทศบ้านเกิดมีขนาดประมาณ 66,000 ตารางฟุตหรือเกือบ 6,132 ตารางเมตรได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดเรื่องสั้นลาเบอรินท์ที่ว่าด้วยความซับซ้อนทางความคิดตัวเขาวงกตเป็นพุ่มไม้ที่คล้ายกับหนังสือที่เปิดออกและประกอบไปด้วยตัวอักษรต่างๆยังมีการสร้างเขาวงกตแบบเดียวกันนี้เพื่ออุทิศให้บอร์เฮสแต่มีขนาดเล็กกว่าที่เกาะซานจอร์โจมาจอเรเมืองเวนิสของอิตาลีอีกด้วยเขาวงกตแห่งความฝันเหยียนเฉิงต้าเฟิงตั้งอยู่ที่มณฑลเจียงซูประเทศจีนปัจจุบันเป็นเขาวงกตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกพื้นที่ส่วนของเขาวงกตเป็นพุ่มไม้เตี้ยๆกว่า 100,000 ต้นบนพื้นกว่า 35,000 ตารางเมตรมีระยะทางเดินยาวกว่า9กิโลเมตรรูปทรงหลักเ
เป็นกวางขนาดยักษ์ทั้งตัวและมีเขาวงกตสำหรับเด็กและสวนขนาดเล็กรูปทรงต่างๆเช่นรูปหัวใจและรูปดาวอยู่ใกล้ๆพร้อมหอชมวิวกระจายตัวอยู่ทั่วไปเป็นเขาวงกตเพื่อความบันเทิงและสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงสวนสนุกสำหรับครอบครัวที่เปิดให้บริการในปี 2017 หากจะเดินให้ทั่วทั้งเขาวงกตแห่งความฝันอาจต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงสำหรับชาวจีนในสมัยโบราณอย่างราชวงศ์หยวนเขาวงกตเป็นเสมือนค่ายกลเอาไว้ป้องกันจากข้าศึกมีการออกแบบให้เป็นลักษณะที่วกวนและเต็มไปด้วยอันตรายเอาไว้หลอกล่อศัตรูให้มาติดกับดักที่วางไว้ชาวอับดุลไททูบเคยไปเที่ยวเขาวงกตกันมาแล้วบ้างหรือเปล่าครับหรือในเมืองไทยเรามีเขาวงกตอยู่ที่ไหนบ้างบอกเล่าประสบการณ์ในความเห็นได้เลยครับผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ